ยูเครนนั้นเสียพื้นที่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยให้กับทางด้านรัสเซียอีกแล้วนะครับหลังจากที่พวกเขาเสียอาฟดิฟกาแต่ว่าในส่วนของกรุงเคียฟครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการยุติการโจมตีไป44วันล่าสุดเนี่ยครับ4วันที่ผ่านมาโดนโจมตีไป3ระลอกนะครับสำหรับกรุงเคียฟโดยเฉพาะเนี่ยเขาบอกว่ากองทัพรัสเซียเปิดฉากโจมตีทางทหารต่อยูเครนในช่วงเช้าตรู่โดยยูเครนนั้นยกระดับเตือนภัยทั่วประเทศเป็นเวลานานหลายชั่วโมงหลังจากที่กองทัพรัสเซียส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ตูโปเลฟตู95เข้ามาในประเทศและทิ้งระเบิดหลาย10ลูกด้วยกันเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดของยูเครนตรวจพบชิ้นส่วนขีปนาวุธตกใกล้กับอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงเคียฟด้วยนะครับในขณะที่อังเรซาโดวีนายกเทศมนตรีเมืองลาวีฟก็บอกว่ากองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธประมาณ20ลูกและใช้โดรนซาเฮดของอิหร่านอีก7ลำโจมตีเป้าหมายหลายแห่งในเมืองลาวีฟด้วยนะครับในขณะที่กองทัพของโปแลนด์นั้นออกแถลงการนะครับบอกว่าขีปนาวุธลูกหนึ่งของกองทัพรัสเซียซึ่งเป็นการยิงโจมตีเข้าไปที่เมืองลาวีฟของยูเครนได้ล้ำน่านฟ้าของโปแลนด์เป็นเวลานาน39วินาทีโดยฝ่ายความมั่นคงของโปแลนด์ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็นี่เป็นครั้งที่2นะครับที่ขีปนาวุธรัสเซียละเมิดน่านฟ้าของโปแลนด์ต่อจากเหตุการณ์เมื่อวันที่29ธันวาคม2566ครับขณะที่ความเคลื่อนไหวนะคะบริเวณทะเลดำนะคะทางการของยูเครนเนี่ยมีการกล่าวอ้างว่าเขาสามารถยิงโดนเรือของกองทัพเรือรัสเซีย2ลำก็คือเรือยกพลขึ้นบกจู่โจม2ลำที่ชื่อว่ายาวมาลแล้วก็อาซอฟขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีการปฏิบัติการนะคะมีการตอบโต้แล้วก็โจมตีไปที่ศูนย์การสื่อสารรวมไปถึงที่ตั้งอื่นๆหลายแห่งที่เป็นกองเรือของทะเลดำแม้ว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ของทางการยูเครนเนี่ยยังไม่ได้ความเห็นจากทางด้านของเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียแต่ว่านักการเมืองของรัสเซียแล้วก็ผู้ว่าการแคว้นเซวาโตโพก็คือมิคาอิลรัสโพซาเยฟออกมายอมรับว่านี่คือการโจมตีครั้งที่ใหญ่ที่สุดในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นไม่นานขณะเดียวกันยังไม่ได้บอกด้วยนะคะว่าความเสียหายเกิดขึ้นเท่าไหร่อย่างไรยังไม่มีความชัดเจนแต่ระบุเพียงแค่ว่าการโจมตีครั้งนี้มีบุคคล1รายเสียชีวิตขณะที่การขนส่งทางทะเลและทางบกได้รับความเสียหายบางส่วนสอดคล้องกันกับการที่ผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนมิโคลาโอเลซุสออกมายกย่องการโจมตีที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกว่าครั้งนี้ขอบคุณนักบินและกองทัพเรือที่ทำงานสู้รบจนประสบความสำเร็จและบอกเลยว่าไครเมียเป็นของยูเครนเพื่อชัยชนะเดียวกันถ้าการโจมตีที่เมืองยาวมาแล้วก็อาซอฟได้รับการยืนยันนะคะก็จะหมายความว่าตอนนี้รัสเซียจะเหลือเพียงแค่เรือยกพลขึ้นบกที่ปฏิบัติภารกิจจริงในทะเลดำเพียงแค่3ลำซึ่งก็จะสอดคล้องกันกับการที่ยูเครนเคยอ้างว่ารัสเซียเริ่มต้นปฏิบัติการเต็มรูปแบบด้วยเรือพลขึ้นบกทั้งหมด13ลำด้วยกันค่ะครับในขณะที่ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีของอิตาลีอย่างทางด้านมัตเตโอซัลวินีนะครับได้ปราศัยระหว่างการประชุมใหญ่ของพรรคการเมืองฝ่ายขวาและฝ่ายชาตินิยมยุโรปในกรุงโรมเมื่อวันที่23มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อรวบรวมเสียงสนับสนุนก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภายุโรปในเดือนมิถุนายนนี้โดยเขาเนี่ยแสดงทัศนะไปถึงประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนะครับเกี่ยวกับสงครามในยูเครนบอกว่าความคิดของมาครงนั้นเนี่ยกำลังเป็นอันตรายต่ออิตาลีและกำลังเป็นอันตรายต่อยุโรปทางด้านในส่วนของมัตเตโอซัลวินีนั้นบอกว่ามาครงเนี่ยกำลังกระหายสงครามและกำลังผลักดันให้ยุโรปเนี่ยต้องเผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายจากการที่ผู้นำฝรั่งเศสนั้นเนี่ยยังคงไม่ตัดความเป็นไปได้ในการส่งทหารเข้าไปร่วมสู้รบในยูเครนและย้ำว่าการที่ตะวันตกเนี่ยต้องส่งทหารราบเข้าไปในยูเครนนั้นมันอาจจำเป็นต้องเกิดขึ้นสักวันหนึ่งเพื่อเผชิญหน้ากับกองทัพรัสเซียซึ่งมัตเตโอซันวินีบอกนี่แหละแนวคิดนี้แหละมันกำลังเป็นอันตรายต่ออิตาลีและอันตรายต่อยุโรปกำลังลากยุโรปเนี่ยเข้าสู่สถานการณ์สงครามแต่ว่าล่าสุดนั้นเซบาสเตียน เลอโคนูนนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศสก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยังเป็นเพียงสมมุติฐานตอนนี้รัฐบาลฝรั่งเศสนั้นยังไม่มีแผนดำเนินการในเรื่องนี้พร้อมเน้นย้ำว่าทุกภาคส่วนในฝรั่งเศสไม่ต้องการเข้าร่วมสงครามโดยตรงครับแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะจากการก่อการร้ายอย่างรุนแรงที่รัสเซียทำให้ทางการของฝรั่งเศสอย่างผู้นำฝรั่งเศสเอมานูเอล มาครงมีการจัดการประชุมความมั่นคงฉุกเฉินร่วมกับเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านความมั่นคงแล้วก็กลาโหมหลายประเด็นนะคะที่ฝรั่งเศสจำเป็นต้องมีการยกระดับความปลอดภัยอย่างเช่นหลังจากนี้ไปก็คือวันที่26กรกฎาคมฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพในพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกโดยในงานก็จะมีการล่องเรือแล้วก็มีกลุ่มคนจะมาท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันนะคะณวันนี้เองระบบเตือนภัยก่อการร้ายของฝรั่งเศสมีทั้งหมด3ระดับ
แล้วก็ระดับสูงสุดจะถูกประกาศใช้เมื่อการโจมตีในฝรั่งเศสหรือว่ามีภัยในต่างประเทศหรือว่ามีการพิจารณาว่ามันมีภัยคุกคามกำลังจะเกิดขึ้นซึ่งการประกาศนี้จะทำให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นขณะเดียวกันรัฐมนตรีของฝรั่งเศสอย่างแกเบรียลอาทรามีการประกาศว่าเขากำลังตัดสินใจว่าจะมีการพูดถึงเรื่องของการให้ IS ออกมารับผิดชอบต่อการโจมตีที่รัสเซียเพราะว่าประเด็นตรงนี้มันจะส่งผลกระทบต่อฝรั่งเศสเป็นอย่างมากคือความกังวลเรื่องก่อการร้ายที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าฝรั่งเศสเคยถูกกลุ่ม IS โจมตีมาหลายครั้งรวมไปถึงกรณีที่เกิดขึ้นที่โรงละครบาตาล็อกในปี 58 นะคะซึ่งตอนนั้นเองก็มีการเปิดฉากยิงใส่ผู้ชมคอนเสิร์ตมีการจับตัวประกันไว้เป็นหลายชั่วโมงและก็กองทัพฝรั่งเศสเองก็ยังมีการต่อสู้กับกลุ่ม IS ในตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นไปดูสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับทางด้านปาเลสไตน์กันบ้างนะครับล่าสุดนั้นฟิลิปเป้ซันซารินีหัวหน้าหน่วยงานช่วยเหลือผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์ของสหประชาชาตินั้นได้โพสต์ข้อความนะครับบอกว่าแม้จะมีโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นภายใต้การดูแลของสหประชาชาติแต่ทางการอิสราเอลได้แจ้งกับสหประชาชาติว่าพวกเขาไม่อนุมัติให้ขบวนรถเนี่ยที่บรรทุกอาหารเนี่ยของสหประชาชาติเนี่ยเข้าไปทางตอนเหนือของฉนวนกาซาอีกต่อไปแล้วก็บอกว่านี่ถือเป็นเรื่องเลวร้ายและทำให้เห็นถึงเจตนาขัดขวางการช่วยเหลือในการช่วยชีวิตช่วงภาวะอดอยากซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ความอดอยากเนี่ยมันกำลังเดินเร็วขึ้นอีกหลายคนอาจจะเสียชีวิตจากความหิวโหยและภาวะขาดน้ำข้อจำกัดเหล่านี้จะต้องถูกยกเลิกทันทีนะครับซึ่งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเองได้เริ่มส่งอาหารเนี่ยครับไปยังฉนวนกาซาทางตอนเหนือโดยทางอากาศด้วยการร่วมมือกับอียิปต์และจอร์แดนรวมถึงสหรัฐก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมท่าเรือในฉนวนกาซาที่จะอำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือฉนวนกาซาทางทะเลอีกด้วยแต่นี่แหละครับขบวนรถที่จะบรรทุกอาหารเข้าไปนั้นตอนนี้กองทัพอิสราเอลไม่อนุญาตให้เข้านะฮะขณะที่เลขาธิการสหประชาชาติอันโตนิโอ กูเตเลสนะคะลงพื้นที่ตรงบริเวณจุดผ่านแดนราฟาฝั่งอียิปต์แล้วก็มีการเรียกร้องให้ยุติสงครามที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาอย่างถาวรขอให้ทางการอิสราเอลเนี่ยเปิดทางให้มีการส่งมอบแล้วก็กระจายความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้แก่ประชาชนในฉนวนกาซาคืออันโตนิโอ กูเตเลสเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องว่าใครความชอบธรรมอย่างไรแต่ว่าการลงโทษแบบเหมารวมต่อชาวปาเลสไตน์ไม่ใช่สิ่งที่สมควรแล้วก็มีการเรียกร้องว่าอิสราเอลนั้นจำเป็นต้องมีการระงับแผนปฏิบัติการทางภาคพื้นดินในเมืองราฟาของฉนวนกาซาด้วยขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลนะคะออกมาตอบโต้เลยบอกว่าณวันนี้เองเนี่ยสหประชาชาติเป็นองค์กรต่อต้านอิสราเอลแล้วก็การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนั้นไม่ทั่วถึงเป็นผลจากการปล้นของกลุ่มฮามาสเองค่ะครับในขณะที่ภายในการบริหารงานรัฐบาลของเบนจามินเนทันยาฮูก็รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีเสียงแตกนะครับล่าสุดนั้นเบนนี่แกรนท์รัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีด้านสงครามของอิสราเอลกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตัวเองเนี่ยจะลาออกจากการเป็นรัฐบาลฉุกเฉินแห่งชาติหากมีการเสนอกฎหมายที่ยังคงยกเว้นว่าชาวยิวอัลตราออร์โธดอกซ์จากการเกณฑ์ทหารก็บอกว่าประเทศนี้เนี่ยยอมรับไม่ได้สภาเนสเซตหรือว่ารัฐสภาจะต้องไม่ลงคะแนนเสียงให้ตนและเพื่อนร่วมงานจะไม่เป็นสมาชิกของรัฐบาลฉุกเฉินอีกต่อไปหากกฎหมายดังกล่าวผ่านสภาเนสเซตโดยกฎหมายเกณฑ์ทหารที่รัฐบาลร่างขึ้นนี้ถือเป็นความล้มเหลวทางศีลธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งจะสร้างความแตกแยกอย่างลึกซึ้งในพวกเราในช่วงเวลาที่เราต้องสู้กับศัตรูของเราทั้งนี้เนี่ยเบนนี่แกรนท์คืออดีตผู้บัญชาการทหารที่ได้รับการสนับสนุนจากนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูตามความสำรวจการคิดเห็นเมื่อเร็วๆนี้และได้เข้าร่วมรัฐบาลเอกภาพเพื่อช่วยจัดการสงครามกับกลุ่มฮามาสหลังการโจมตีเมื่อวันที่7ตุลาคม2566อย่างไรก็ดีพรรคของเบนนี่แกรนท์นั้นเพียงพรรคเดียวไม่สามารถโค่นรัฐบาลของเนทันยาฮูได้แต่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลออกมาต่อต้านร่างกฎหมายนี้เช่นกันสำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณะแต่มีบางส่วนที่รั่วไหลไปยังสื่อของอิสราเอลคือกลุ่มชาวยิวอัลตราออร์โธดอกซ์มีอยู่ประมาณ 13% ของประชากรทั้งหมดของอิสราเอลโดยกลุ่มนี้เป็นพันธมิตรในรัฐบาลที่นำโดยเนทันยาฮูมาอย่างต่อเนื่องซึ่งกฎหมายดังกล่าวจะยังคงยืดเวลาการยกเว้นกลุ่มชาวยิวอัลตราออร์โธดอกซ์เนี่ยไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับโดยทำกันมาหลาย10 ปีแล้วอย่างไรก็ดีเมื่อปี 2017 ศาลสูงได้มีคำตัดสินว่าการยกเว้นรับราชการทหารแบบครอบคลุมสำหรับนักศึกษาชาวยิวอัลตราออร์โธดอกซ์ถือเป็นการเลือกปฏิบัติและขัดต่อรัฐธรรมนูญทางรัฐจะต้องแก้ปัญหานี้แต่รัฐบาลของเนทันยาฮูนั้นยังคงเพิกเฉยนะฮะก็คือหมายความว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นชาวยิวอัลตราออร์โธดอกซ์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเกณฑ์ทหารซึ่งคนส่วนหนึ่งเนี่ยบอกเฮ้ย
มันไม่ได้ทุกกลุ่มต้องไปเกณฑ์ทหารเหมือนกันหมดซึ่งเบนนี่แกรนท์บอกว่าตัวเองก็รับไม่ได้ถ้าหากสภาผ่านกฎหมายฉบับนี้ตัวเองนั้นก็จะลาออกจากรัฐมนตรีสงครามในทันทีครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ